ไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าลูกค้าซื้อตัวนี้ไปตัวนี้เป็นงานสายใหม่เวฟ110ไอเวฟ100S ปี2005เวฟ125ดีมซุปเปอร์คัพสามารถใส่ได้เลยตัวนี้สามารถใส่แทนของเดิมได้เลยนะคะไม่เปื่อยไม่ยุ่ยง่ายนะคะทนทุกสภาพต่อการใช้งานอายุการใช้งานเขาแข็งแรงทนทานได้มาตรฐานส่งตรงจากโรงงานที่ได้มาตรฐานเนื้องานนะคะลูกค้าจ๋าไม่เปื่อยไม่ยุ่ยง่ายนะคะสายไมค์ใครที่เสื่อมแล้วคุณภาพไม่ดีแล้วนะคะพังแล้วนะคะขาดแล้วตัวนี้นะคะเป็นงานของแบรนด์คายอนตัวนี้เขาแข็งแรงทนทานอายุการใช้งานเขายาวนานมากๆตัวนี้สามารถใส่แทนของเดิมได้เลยนะคะสามารถใส่แทนของเดิมได้เลยติดตั้งง่ายหากลูกค้าไม่ชำนาญสามารถให้คนที่เขาชำนาญติดตั้งให้ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานแบรนด์คายอนอย่างดีเลยนะคะลูกค้าสนใจแคปรูปทักหาพี่แอดมินได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีพี่แอดมินคอยตอบจ้า